สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระชาแนลทาง YouTube คุณผู้ชมครับนี่คือขบวนรถของรัฐบาลเขมรดูแต่ละคันนะครับน่าจะ2-3 ล้านตามรายงานก็บอกว่าขบวนรถรัฐบาลเขมรก็ลงมาตรวจงานนะครับเพื่อจะมาดูงานแต่ฉะไหนเป็นเช่นนี้พี่เหมนควรจะสร้างถนนก่อนที่พี่เหมนจะซื้อรถนะครับซื้อรถมาแล้วก็ไม่มีถนนจะวิ่งดูสภาพถนนของเหมนก่อนนะผมบอกให้นะทางไปนาบ้านผมยังดีกว่านี้เลยเนี่ยเหมนควรจะทุ่มงบประมาณเพื่อไปพัฒนาถนนหนทางเหมนก่อนนะก่อนที่เหมนจะมารบกับไทยเกิดสู้รบกันจริงๆโดนระเบิดทหารไทยเหมนจะพาคนไปโรงพยาบาลยังไงในเมื่อถนนหนทางเหมนเป็นเช่นนี้คงจะไม่มีโอกาสได้ไปโรงพยาบาลหรอกเหมนคงจะตุยคาขี้โคลนนี่แหละ